พี่ป้ายไทยหลังสวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับทั่วโลกนะคะสวัสดีแฟนคลับทุกๆคนวันนี้หลังจากที่ยายโชว์แชร์การทำเครปไปแล้วนะคะยายก็หวังว่าหลายๆคนคงจะนำไปใช้ประโยชน์นำไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับปรุงกันไปนะคะสูตรอ่ะคือยายก็ไม่สามารถที่จะทำได้เป๊ะๆแต่ละคนแป้งก็ไม่เหมือนกันนมก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆทำไปนะคะ เสร็จแล้ววันนี้ยายก็มีเรื่องราวจากระบบซิสเต็มของเดนมาร์กนะคะมาแชร์นั่นก็คือคิดยังไงคิดดีหรือยังที่จะเป็นแม่ไม้ที่นี่นะคะหลายๆคนก็คอมเมนต์ยายมาบอกยายพูดเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยมันอาจจะเป็นเรื่องนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนค่ะซึ่งมันก็เรื่องราวมันก็ผ่านมานานแล้วนะคะที่ยายเป็นไม้แล้วก็เป็นซิงเกิลมัมอยู่ประมาณ4 ปีหลังจากที่เลิกกับพ่อของลูกนั่นก็คือพ่อคามิล่านะคะไม่ใช่คนปัจจุบันนี้นะคะคนปัจจุบันนี้เราไม่มีลูกด้วยกันค่ะเราอยู่กันมา16 ปีแล้วเพราะหลายๆคนคิดว่ายายเลิกกับแฟนคนนี้นะคะซึ่งเรื่องราวที่เรายายเล่ามาเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ว่ายายอยากจะเริ่มต้นคุยกับแฟนคลับให้แฟนคลับได้รู้เรื่องราวตั้งแต่เริ่มต้นแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆมาจนถึงปัจจุบันนะคะยายไม่สามารถที่จะมาเล่าได้เลยถ้ายายไม่เกริ่นเรื่องราวตอนอดีตให้ฟังนะคะแต่เผอิญพูดออกไปหลายๆคนก็เข้าใจยายผิดว่าไปขอเงินเขาทำไมซึ่งคอมเมนต์ตรงนี้มันจะโดนคือยายจะโดนว่าต่อว่าเยอะเลยแต่ยายก็เข้าใจค่ะคือยายผิดเองที่ยายเล่าไม่จบนะคะเราคือไม่ได้เจาะลึกยายลืมไปนะคะว่าใช่มันก็เหมือนกับเราไปขอเงินเขาฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยทำไมไม่ทำงานเองซึ่งหลายๆคนก็ไม่เข้าใจว่าระบบของเดนมาร์กนั่นก็คือถ้าคุณเข้ามาในประเทศเขาปุ๊บคุณก็จะต้องเรียนภาษาเขาจะไม่ยอมรับคุณทำงานไม่ว่าคุณจะเก่งภาษาอังกฤษขนาดไหนนะคะคุณจะต้องไปเรียนภาษาของเขาเพื่อที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับคนของเขาได้เวลาที่ทำงานจะได้ไม่มีปัญหานี่แหละค่ะมันก็เลยทำให้ยายไม่ได้ลงลึกตรงนี้แล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญด้วยยายก็ขอพ่อของลูกนะคะแค่ช่วงเวลา3 ปีที่ยายเรียนแล้วก็ท้องน้องด้วยคราวนี้เรื่องของเรื่องหลายๆคนเข้าใจผิดนั่นก็คือทำไมให้ฝ่ายชายรับเลี้ยงคนเดียวจริงๆน่ะทางรัฐบาลเขามีภาษีเรียกภาษีให้กับคนที่เขาแต่งงานนะคะให้กับผู้ชายที่แต่งงานกับต่างชาติหรือกับประเทศเดียวกันแล้วผู้ชายทำงานฝ่ายเดียวทางรัฐบาลเขาก็จะช่วยนั่นเป็นเงินหักลบกลบภาษีลดหย่อนภาษีได้ค่ะตกแล้วปีละ40,000 โคนก็ อย่างสมมติเงินเดือนแฟนยาย10,000แฟนเก่านะคะ10,000เขาก็จะได้เพิ่มเป็นประมาณ13,000 โคนอย่างเงี้ยเขาก็จะเพิ่มให้แบบนี้ค่ะในใบเงินเดือนนะคะซึ่งตรงนี้เขาก็เอามาเป็นค่าใช้จ่ายของยายแล้วค่ะเป็นค่าใช้จ่ายลูกค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็เลยไปกลายเป็นเรื่องไอ้นี่ขึ้นมาว่าดราม่าขึ้นมาว่ายายไปขอเงินเขาฝ่ายเดียวยายขอความช่วยเหลือเขาในระยะ3 ปีค่ะและหลังจากนั้นยายก็ได้ทำงานโรงงานไก่นะคะแล้วก็อะไรต่อมีอะไรเราก็ไปกันไม่ได้เสร็จแล้วหลังจากที่หย่ากันใช่ไหมคะทางอำเภอเนี่ยเขาก็จะช่วยเราเกี่ยวกับอะไรล่ะเกี่ยวกับด้านอีโคโนมีด้านการเงินการที่อยู่อาศัยทุกอย่างทางอำเภอเนี่ยเราติดต่อไปหาเขานะคะเราจะมีที่ปรึกษาของเราทุกคนในเดนมาร์กจะมีที่ปรึกษาเขาจะเขียนในจอคอมพิวเตอร์ไว้เลยคนปรึกษาคนที่ปรึกษาคุณชื่อนี้นะยายก็จะไปหาเขาไปประชุมกับเขาแล้วเขาก็จะบอกเราทุกรายละเอียดทุกอย่างว่าเราสมควรจะต้องทำยังไงเราจะได้อะไรไปยังไงเงี้ยเดี๋ยวก็ตอนที่เลิกกับพ่อคามิล่านะคะยายคิดจนยายจะเป็นบ้าจนจะเป็นประสาทเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามาอยู่ได้3 ปีใบอยู่ก็พึ่งได้แต่ยายไม่รู้ว่ากฎของใบอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงแต่ยายกลัวที่สุดคือถ้าหย่ากันแล้วเขาจะแยกยายกับคามิล่านั่นก็คือถ้าเกิดพ่อเขามีสิทธิ์ในตัวลูกใช่ไหมคะแล้วเขาจะฟ้องเอาลูกแล้วก็ให้ยายกลับเมืองไทยเป็นสิ่งที่ยายกลัวที่สุดอย่างอื่นยายไม่กลัวจะให้ฉันไปอยู่ในมุมใดในโลกก็ได้แต่เอาลูกฉันไปด้วยนี่แหละค่ะยายถึงแบบว่าเป็นแม่ไม้เนี่ยแบบเรายังไม่ได้คิดเรื่องเงินเรื่องอีโคโนมีเรื่องอะไรทั้งสิ้นคิดแต่ว่า
อะไรมันจะเกิดขึ้นวินาทีข้างหน้ามันมืดมันมนไปหมดมันมืดนะคะมันมืดสำหรับผู้หญิงที่มาอยู่3 ปีภาษาเขาก็ได้ไม่มากไม่น้อยฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแล้วไม่รู้กฎหมายอะไรเขาเลยเกี่ยวกับการหย่าแล้วจะไปไหนหย่าแล้วไปอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ความกลัวด้านนู้นด้านนี้จะมีเงินเลี้ยงลูกไหมลูกจะพอให้ลูกกินไหมโอ้ยเยอะมากๆเยอะคำถามเราจะเลี้ยงเขาได้ดีเหมือนตอนที่เรามีสามีไหมอย่างนี้น่ะใช่ไหมคะคำถามมันก็ประเด็งเข้ามา เสร็จแล้วยายก็ไปฟังว่าในระยะหนึ่งแหละที่หลังจากที่หย่ากันแล้วทางรัฐบาลทางอำเภอเขาจะช่วยเรานะคะหาบ้านคือเราจะมีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นที่ไม่มีลูก1เราเป็นแม่ไม้2เรามีลูกติดเขาจะช่วยบุคคลประเภทนี้ก่อนนะคะนั่นก็คือช่วยแม่ไม้ที่มีลูกติดก่อนเพราะยังไงเด็กจะต้องมีบ้านแล้วก็อยู่แล้วก็มีชีวิตรูทีนนะคะมีความเป็นประจำวันให้เร็วที่สุดใช้ชีวิตประจำวันให้ไอ้นี่ที่สุดให้เหมือนตอนที่อยู่กับพ่อตอนที่ยังไม่หย่ากันนี่คือจุดประสงค์ของอำเภอนะคะเขาถึงแซงคิวให้ทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาจะจัดการให้เราก่อนเราจะกระโดดเราจะข้ามคิวลัดคิวเขาเลยค่ะคนไม่มีลูกเนี่ยก็รอไปให้คนมีลูกไปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยนี่คือระบบของเขานะคะเสร็จแล้วจากนั้นมาเขาก็เริ่มให้รายละเอียดยายว่าคุณจะได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้นะเพราะว่าคุณทำงานโรงงานไก่เงินเดือนคุณ10 บาทแต่คุณได้เงินเพิ่มจากตรงนี้เงินลูกคุณก็เพิ่มดับเบิลขึ้นมาอะไรขึ้นมายายก็โหอะไรได้เยอะขนาดนี้เพราะตอนที่ยายเลิกกับพ่อคามิล่าเนี่ยโอ้คำถามประดาเข้ามาบอกว่าประดังเข้ามาคิดดีแล้วเหรอคิดดีแล้วเหรอที่จะหย่าคิดดีแล้วเหรอว่าจะอยู่ได้คิดดีแล้วเหรอว่าทำถูกโอ้โหคือพี่น้องเราเขาห่วงเราเพื่อนฝูงเขาห่วงเราใช่ไหมคะเขาก็ตั้งคำถามนี้ให้เราอีกคำถามนี้แหละที่แบบยายตอบใครไม่ได้ตอบตัวเองก็ไม่ได้ว่าคิดดีแล้วเหรอแต่ว่าอยู่ไปก็ไม่มีความสุขยายก็เลยว่าถ้าอยู่ไปลูกก็ต้องมีปัญหาหลายๆอย่างยายก็เลยว่าไปดีไปแล้วดีที่สุดนะคะไปดีที่สุดนั่นแหละค่ะยายก็เลยตัดสินใจมาอยู่คนเดียวแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ค่อยๆคลายลงไปคลายหลังจากที่รู้ว่า1ละเขาช่วยเรื่องบ้านเรามีลูกติด2 คนบ้านเนี่ยสมมุติว่าค่าเช่าบ้าน 4,000 นะคะยายก็จะได้จ่ายแค่ประมาณ 3,000 2,000 กว่าเขาก็จะช่วยประมาณ 40% อ่ะ40-30% นี่แหละยายจะได้จ่ายแทบเรียกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยไปเมื่อตอนนั้นเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบลูก2 คนใช่ไหมคะทางรัฐบาลเขาก็จะช่วยเรื่องค่าเช่าบ้านอะไรให้เรายังไม่พอค่าอนุบาลคามิล่ายายต้องจ่ายทุกเดือนประมาณเดือนละ 1,500 หรือเท่าไหร่เนี่ยทางรัฐบาลเขาก็ช่วยให้ยายได้จ่ายเดือนละประมาณ700ก็ครึ่งต่อครึ่งโอ้แทบจะเรียกว่า 60% ก็ว่าได้ทุกอย่างมันดับเบิลหมดเลยมันไม่มีแบบว่าจ่ายเหมือนตอนที่ยายอยู่กับแฟนทุกอย่างมันดับเบิลให้เราแล้วให้เราอยู่กินอย่างมีความสุขมีเงินแม่ไม้เนี่ยยายมีเยอะกว่าอยู่กับแฟนเนี่ยอีกค่ะซึ่งยายไม่รู้ถึงยายรู้เราก็ไม่ออกหรอกค่ะเพราะว่าเราอยากมีชีวิตครอบครัวมากกว่าที่จะอยากมีเงินใช่ไหมคะอยากมีพ่อแม่ลูกจบอย่างนี้นะมันจะแล้วก็พวกยายก็เพิ่งซื้อบ้านใหม่กันอยู่กันได้ไม่ถึง2 ปีก็เลิกกันแฟนยายก็รับหนี้ตรงธนาคารไปซึ่งเขาก็ดีมากๆเลยแทนที่ถ้าเขาเห็นแก่ตัวเขาก็บอกคุณเอาหนี้ไปครึ่งนึงนะเขาไม่ให้ยายค่ะเขาบอกเขารับผิดชอบคนเดียวนี่แหละค่ะที่หลายๆอย่างซึ่งเขาไม่ใช่คนไม่ดีนะคะแต่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้เงี้ยมันก็ต้องมีเหตุผลเนาะจากนั้นพอออกไปนะคะเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นมากๆค่ะยายก็อยู่คนเดียวมา4 ปีแล้ววันใดวันหนึ่งแฟนยายก็เข้ามาแล้วจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเจอกันยังไงทำเป็นคลิปให้เลยค่ะแฟนยายก็เข้ามาในชีวิตยายนั่นก็คือเงินที่ยายเคยได้สวัสดิการที่ยายเคยได้มันจะโดนหักออกไปครึ่งนึงเลยค่ะ
คือสมมุติว่าเดือนหนึ่งเนี่ยยายมีรัฐบาลก็ช่วย5,000ใช่ไหมคะคือ5,000นี้มันก็หมดไปเลย ถ้าคุณมีแฟนใหม่ คุณสามารถมีแฟนได้ แต่ถ้าคุณย้ายไปอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งนี่เขาตัดสิทธิ์คุณหมดทุกอย่างนี่แหละค่ะยายก็เลยตัดสินใจกับแฟนยายว่าแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกยังไงเราก็มาช่วยกันหาดีกว่า ที่จะอยู่คนเดียวแล้วรับผิดชอบลูกเล็กๆเงี้ยถ้ามีผู้ชายมาอยู่ด้วยแล้วเขารักเราจริงรักลูกเราจริงเขาก็ลูกยายก็จะมีความสุขมีความมั่นคงขึ้นนะคะว่าได้มีพ่อเลี้ยงที่ดีหรือไม่ดีอะไรเราก็ดูกันไปนะคะแต่ที่ยายดูเป็นผู้ชายที่ดีมากๆเลยดีกับลูกยายรักลูกยายลูกยายก็รักเขายายก็เลยตัดสินใจโอเคเงินที่ฉันเสียไปฉันไม่เสียดายหรอกยายก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยค่ะซึ่งหลายๆคนก็บอกเอาอีกแล้วโง่อีกแล้วคิดดีแล้วเหรอคุณเธอเสียเงินอะไรเงี้ยซึ่งเพื่อนอะไรก็ร้องด่ากันนะคะเฮ้ยมันเสียเปรียบนะอะไรนู่นนี่นั่นนะบอกไม่ยังไม่เสียเปรียบยายคิดว่าเราไปเริ่มต้นมีชีวิตคือชีวิตของเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินค่ะชีวิตของคนเรามันขึ้นอยู่กับความพร้อมอยู่ด้วยกันทุกวันมีความสุขเรื่องเงินนี้มันก็ตามมาเองค่ะถ้าเรามีความสุขทุกวันนี้ก็จริงอ่ะพวกยายก็มีความสุขกันอยู่กันมา16 ปียายก็คิดว่ายายคิดไม่ผิดนะ ลูกใหญ่ก็มีอะไรเขาก็ช่วยเหลือทุกอย่างไม่ว่าจะไปเรื่องประชุมโรงเรียนเรื่องการบ้านเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องการบ้านเนี่ยแฟนยายช่วยนะคะช่วยลูกยายทั้งคู่นั่นแหละมันก็เลยทำให้เขามาเติมเต็มอะไรให้เราแล้วเรื่องเงินที่เราขาดไปนะโอ้ช่างมันเลยค่ะยายก็ดีสิอีกประหยัดเงินรัฐบาลไปช่วยให้เขาไปช่วยแม่ไม้อีกหลายๆคนนะคะนี่แหละค่ะชีวิตตอนช่วงเป็นแม่ไม้ของยายลำบากไหมลำบากค่ะลำบากตรงที่ว่าเวลาตัดสินใจจะทำอะไรอยู่คนเดียวเงี้ยคือเวลาเราทำงานคนไปรับลูกเราเป็นเราคนเดียวหมดที่เรารับผิดชอบทุกอย่างเป็นเราหมดตัดสินใจอะไรทุกอย่างมันเครียดตรงที่ว่าเรากลายเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้ลูกนะคะแล้วไหนจะเรื่องอำเภอย้ายออกมาได้3 ปีพูดภาษาได้บ้างไม่ได้บ้างฟังออกบ้างไม่ออกบ้างมันหนักจนชนิดที่แบบว่าไม่รู้จะว่าหนักยังไงนะคะแต่มันทำให้ยายเข้มแข็งค่ะทำให้ยายเข้มแข็งมาทุกวันเนี้ยให้เราภูมิใจว่าเราก็สามารถดูแลลูกเราได้จะดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ยายก็ไม่เคยให้ลูกยายแบบน้อยหน้าใครมีอะไรยี่ห้ออะไรเรามีเงินลูกซึ่งเงินเด็กที่เขาให้มาเนี่ยก็มาเปิดบัญชีให้เขาเลยคือเงินลูกที่ได้มาทุก3 เดือนเนี่ยเอาไปใส่ธนาคารให้เขาทุกเดือนตั้งแต่คามิล่าอายุ3 ขวบนะคะจนถึงอายุ21เขาก็ได้เงินส่วนนั้นของเขาไปแล้ว ก็เป็นเงินก้อนนะคะให้เขาเอาไว้ไปใช้เวลาที่เขาจะไปเรียนต่อหรืออะไรเงี้ยไปเช่าบ้านอยู่เพราะวันค่ามัดจำมันแพงนะคะแล้วก็ค่าใบขับขี่พี่โอ๊ตก็ได้เหมือนกันแต่พี่โอ๊ตจะได้น้อยกว่าเพราะพี่โอ๊ตได้ตอน10 ขวบจนถึง21จนทุกวันนี้แบบชีวิตก็ลงตัวนะคะลงตัวอยู่กับแฟนที่รักและเข้าใจเรื่องอาหารเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะตะบี้ตะบันกินนะคะไม่ใช่ว่ามันเหม็นขนาดไหนเราก็กินไม่ใช่ค่ะยายมีวิธีหลายอย่างที่กินยังไงไม่ให้เหม็นมีวิธีเอาน้ำส้มใส่น้ำร้อนตั้งไว้ต้มเดือดๆหน่อยแล้วก็มาตั้งไว้ในห้องรับแขกให้มันดูดกลิ่นอาหารเปิดหน้าต่างหน่อยก่อนที่เขาจะกลับมาบ้านนะคะหลายสิ่งหลายอย่างถ้าเราจะนั่งกินด้วยกันอาหารจะต้องเป็นอาหารที่อุ่นไม่ใช่ร้อนแกงหน่อไม้เดือดปุบๆแล้วก็กลิ่นนี้แบบคนนั่งกินเขาไม่ชินเนี่ยเขาจะกินกับเราไม่ได้เลยนะคะยายก็จะไม่ทำเพราะว่า1เขาให้สิทธิ์เรากินอะไรก็ได้ไอ้สิทธิ์ตรงนี้แหละที่เราได้มันก็เราก็ยิ่งเกรงใจเขาเราก็ยิ่งทำอาหารที่ไม่ค่อยเหม็นแล้วก็ให้ทุกคนในโต๊ะนี่นั่งอยู่แล้วก็กินกันได้ยายจะทำแกงหน่อไม้ทีเนี่ยยายต้องรอให้แกงหน่อไม้ยายอุ่นก่อนยายถึงจะยอมใส่ปลาจะต้องทำให้แกงนี่อุ่นก่อนที่จะออกมากินในห้องรับแขกกับเขานะคะจะไม่ให้มันควันขึ้นเพราะว่ามันจะกระจายไปแล้วมันจะเหม็นไปทั่วคนนั่งกินกับเราก็ไม่ได้แต่ส่วนมากยายไม่ทำหรอกค่ะยายก็จะกินอะไรอย่างอื่นไปเรื่อยกินอะไรพวกเนื้อทอดจิ้มน้ำพริกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยจะง่ายกว่าคือไม่ใช่ว่าโอ้ยอยากกินอะไรอย่างเงี้ยไม่มันทนได้นะคะกินวันหลังก็ได้เวลาเขาไปทำงานค่อยกินอย่างเงี้ยกลางคืนมาเย็นมาก็นั่งกินกับเขาอาหารปกติเราถึงอยู่ด้วยกันได้ทุกวันนี้ไงคะยายกับแฟนยายเพราะว่า
ยิ่งเขาเห็นใจเราเราก็ยิ่งเกรงใจเขานี่แหละค่ะเป็นอะไรที่คือตอนเป็นแม่ไม้เนี่ยนะคะ ชีวิตตอนเป็นแม่ไม้เนี่ย มันมีหลายรสชาติมีทุกรสเลยอะว่า ทุกสุขสนุกอิสระ โอ้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอะมันทำให้ทุกวันเนี้ยยายเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแฟนยายจะทิ้งยายหรือว่า แฟนยายจะไม่รักยายยายก็ไม่แคร์ค่ะ เพราะว่ายายเคยอยู่คนเดียวมาแล้วยายเคยลองอยู่คนเดียว อยู่กับลูกต้องรับผิดชอบอีก2 ชีวิต อยู่ต่างประเทศต่างแดน ซึ่งไม่เคยรู้กฎหมายเขาเลยไม่เคยรู้ว่าตัวเองจะไปยังไงมายังไง มันก็เลยทำแบบมันไม่มีความกลัวนะคะ ความกลัวมันไม่มี นั่นแหละค่ะเป็นอะไรที่ทำให้ยายมีความกล้านะคะ เป็นหญิงมั่นคนหนึ่งก็ว่าได้ เพราะว่าหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ยายโอ้ยแกลงอย่าไปกลัวนะคะ ใครที่ว่าเป็นแม่ไม้เป็นอะไรอย่ากลัวค่ะ เดินต่อไป ดูลูกเรา2 คนดูตาลูกเรา2 คนว่า เราจะทำยังไงให้ชีวิตเขาดีที่สุด ดูแลเขาให้ได้ดีที่สุดนะคะ ที่ยายคิดยายบอกจะเป็นยังไงไม่สนฉันจะทำทุกอย่างเอาลูกฉันไปด้วยถ้าเขาจะให้ฉันกลับประเทศไทยยายคิดอย่างนี้อย่างเดียวยายไม่เคยคิดว่ายายจะได้เงินแบบ โอ้ยไหลมาเทมาจากได้เยอะมากเลยค่ะไม่อยากพูดไม่จนแบบโอ้ตายแล้วอะไรจะดีขนาดนี้อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยมาเถอะค่ะมาอยู่เดนมาร์กแต่ตอนนี้เขายากนะคะเขาต้องมีเงินประกันมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายๆประเทศก็เข้ามาใช้ประโยชน์ของเขาคนที่คิดได้เหมือนยายมันก็มีคนที่คิดไม่ได้มันก็เยอะนะคะเขาก็จะมาใช้ระบบของเดนมาร์กไปอย่างนี้นะนั่นแหละค่ะยายก็มาเล่าอะไรที่ยายได้ประสบมานะคะ ถ้าใครยายไม่รู้ยายเล่าไปหมดหรือเปล่าในสิ่งที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาว่ายายตรงนี้เป็นยังไงตรงนั้นไปเดี๋ยวยายเข้าไปตอบนะคะนั่นแหละค่ะแล้วยายมาเล่าให้ฟังใหม่สวัสดีค่ะ